ฟองสบู่ AI ตอนนี้เริ่มเป็นประเด็นที่หลายๆคนกลัวมากขึ้นแล้วนะเพราะว่ามันเริ่มมีแบบหินมีข่าวงั้นงุ้นงี้ออกมาเยอะแล้วว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแต่โอกาสมันจะจริงหรือไม่จริงอันนี้เนี่ยไม่มีใครรู้นะแต่การที่เราแบบมาดูข้อมูลก่อนดีกว่าไม่รู้เลยเพราะว่าในคลิปนี้ไซจะพูดถึงวงการ AI อัดเงินลงไปเท่าไหร่แล้วเจเนเรตคือสร้างเงินออกมาเท่าไหร่ทำไมราคาหุ้นมันถึงแบบโหดีดออลไทม์ไฮได้มากขนาดนั้นเม็ดเงินที่ว่าเจเนเรตกันขึ้นมาได้เยอะมากๆในวงการ AI อ่ะมีเงินจริงหรือเปล่าหรือเป็นแค่ตัวเลขในบรรทัดบันทึกรายรับหรือเปล่าซึ่งใน2คลิปเนี้ยเดี๋ยวไซจะพูดถึงคลิปนี้นะก็คือเรื่องนี้เลยว่าไอ้ตัวเลขเยอะๆในวงการ AI ที่ว่ามาที่มันสร้างเงินขึ้นมาได้มีเงินจริงเปล่ามีสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่มันมีมูลค่าแบบนั้นอะจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นระบบการสร้างเงินแล้วก็ในคลิปต่อไปก็จะพูดต่อว่าแล้วไอ้การลงทุนไปมากมายขนาดเนี้ยสร้างกำไรจริงเปล่าซึ่งถ้าไม่สร้างจะเป็นหายนะแบบไหน2คลิปนะให้ดูกันตาฉ่ำๆไปเลยเพราะฉะนั้นคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยว่าแต่ละบริษัทยักษ์ใหญ่เขาจะทุ่มทุนลงไปใน AI มากขนาดไหนเงินที่ว่าเยอะขนาดนั้นดันราคาหุ้นมากขนาดนั้นมีเงินจริงไหมหรือว่ามีแค่ตัวเลขในระบบบันทึกบัญชีไปดูกันเลยคลิปนี้ AI Money Machine หรือที่สายจะตั้งชื่อมันว่าเกมฉันขุดเธอกลบสนับสนุนข้อมูลระบบการเงินใน AI ที่หลายคนเริ่มตั้งข้อสงสัยกับ AI Money Machine ฉันขุดเธอกลบได้ที่ QR code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่อง Sai Money Monster กันได้ง่ายมากๆเลยนะคะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันหรือที่อยากให้ทำมากที่สุดกด Subscribe เอาไว้ให้หน่อยสิคะเผื่อไซลงคลิปข่าวหน้านี่ไงตอน2เราจะได้เจอกันไงดีเปล่าขอบคุณค่ะเริ่มจากภาพนี้เลยนะคะอันเนี้ยคือภาพ AI Money Machine ที่ไซเอามาจาก Bloomberg ค่ะมันเป็นภาพความวุ่นวายท่ามกลางบริษัท AI ในวงการบริษัท AI ของสหรัฐอเมริกานะคะที่เขาสร้างเครื่องจักรการสร้างเงินขึ้นมาในระบบ AI เนี่ยซึ่งเดี๋ยวทรายจะเรียกเกมนี้ว่าเกมฉันขุดเธอกลบแล้วมันจะเป็นตัวที่อธิบายได้ดีเลยว่าทำไมตัวเลขเงินในวงการ AI มันถึงเยอะได้มากขนาดนี้แล้วจะเป็นหนึ่งในข้อมูลที่เราเอามาพิจารณานะคะว่า AI ฟองสบู่ใหญ่แล้วจะแตกไหมซึ่งเดี๋ยวทรายจะค่อยๆไล่ให้ฟังในคลิปนี้เรามาดูกันก่อนเลยนะคะว่าคาดการปีหน้า2026เนี่ยวงการ AI ที่ว่าจะทุ่มเงินลงไปแข่งขันในสมรภูมิ AI กันเยอะขนาดไหนในศึกชิงบัลลังก์ AI ทุกคนอยากชนะค่ะเพราะทุกคนก็เชื่อว่าใครที่แบบว่าสามารถครอบครอง AI ได้ก่อนได้ครอบครองอำนาจแล้วบอกเลยว่าเวลาเราจะดูว่าใครให้ความสำคัญกับอะไรเราไม่ต้องไปดูสีหน้าแววตาเลยค่ะเราไปดูเลยว่าเขาเอาเงินไปวางไว้ที่ไหนคนเราเอาเงินไปไว้ที่ไหนก็คือความสำคัญของเขาอยู่ที่นั่นแหละค่ะแปลว่าตอนนี้ทุกคนให้ความสำคัญกับการแข่งขัน AI แบบมากมายมหาศาลเลยนะคะเพราะว่าเงินที่ทุกคนเอามาลงเนี่ยมันเยอะมากๆซึ่งมันมีคาดการณ์ในปี 2026 นะคะว่าแต่ละบริษัทใน Magnificent Seven 7 นางฟ้าของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาจะทั้งเททั้งถมเงินลงมาในอุตสาหกรรม AI มากขนาดไหนเริ่มจาก Tesla นะคะวางแผนจะใช้เงิน $5,000 ล้านสหรัฐไปกับระบบขับขี่อัตโนมัติ xAI ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพ AI ใหม่ของ Elon Musk ค่ะ Apple จะใช้เงิน 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อที่จะทำให้ Siri ฉลาดขึ้นSiri เธอจะเถียงฉันเก่งกว่านี้เหรอMeta หรือว่า Facebook นะคะจะใช้เงิน 65,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐกับ Data Center แล้วก็ Metaverse Google จะใช้เงิน 75,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐไปกับอินเทอร์เน็ตตัวใหม่แล้วก็ AI ด้วยค่ะเพราะว่าต้องเอามาแข่งเนาะ Microsoft จะใช้ 80,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในการสนับสนุน OpenAI ก็ตัวที่ Google จะแข่งด้วยนี่แหละและซูเปอร์คอมพิวเตอร์Amazon อันนี้จัดหนักสุดเลยจะใช้ 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะไปกับ AWS ค่ะเพื่อที่จะเป็นเจ้าของโครงสร้างพื้นฐาน AI ที่คนอื่นจะต้องพึ่งพาซ้ำออกมานะคะก็คือคาดการณ์ปี 2026 อันนี้แค่คาดการณ์นะคะว่าบริษัทเนี่ยใหญ่ๆในสหรัฐอเมริกาจะใช้เงินลงไปในอุตสาหกรรม AI คร่าวๆแล้วก็เนี่ย 330,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่อันนี้อย่างที่บอกว่าคาดการเวลาเราทำงบอะไรปกติอะถ้าทำแล้วมันไม่ถึงอันนี้จะไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าทำแล้วเกินอันนี้เป็นเรื่องปกติซึ่ง UBS เขาก็เลยมีคาดการออกมาอย่างนี้นะคะว่าค่าใช้จ่ายในอุตสาหกรรม AI เนี่ยเอาจริงๆปีหน้าน่าจะเกิน 330,000 เพราะแค่ปีนี้นะ2025คือบริษัทต่างๆเนี่ยใช้จ่ายในวงการ AI ไปแล้ว 378,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเยอะกว่าคาดการปีหน้าแล้ว
ส่วนปี 2026 เนี่ย UBS คาดการณ์ว่าค่าใช้จ่ายในวงการ AI เนี่ยมันน่าจะประมาณ 500,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐได้เลยและถ้าเกิดว่าค่าใช้จ่ายเอาไม่ใช่แค่เงินลงทุนรวมค่าไฟฟ้าค่าพลังงานค่าใช้บริการ Data Center อะไรใดๆอย่างนี้นะมันน่าจะขึ้นไปถึง3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยภายในปี 2030 ซึ่งเราจะเห็นว่าเงินจำนวนนี้เยอะมากที่แต่ละคนทุ่มลงมามันแปลว่าทุกคนอยากชนะมากขนาดไหนซึ่งมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเคยออกมาพูดด้วยนะคะว่าเงินที่ลงไปขนาดนี้เนี่ยนะไม่เป็นไรเลยต่อให้เมตาใช้เงินลงทุนผิดพลาดไปสัก 200,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในเกมนี้ยังคุ้มเลยเพราะถ้าเกิดว่าไม่ทำไม่เคลื่อนไหวเนี่ยมันจะเท่ากับตกรอบการแข่งขันไปเลยโดยที่แบบไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ไอความอยากแข่งขันอยากจะชนะให้ได้ของบริษัท AI นี่แหละที่มันกลายเป็นแบบก้อนเงินที่ค้ำจุนเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาอยู่เพราะว่าอะไรเพราะไปดู S&P 500 ดิ 37% ของตลาดหุ้น S&P 500 คือไอ้7ตัวนี้แหละส่วนที่เหลืออีก493ก็คือแทบจะลาบไปเลยแปลว่าสหรัฐอเมริกาถ้าไม่มี7บริษัทเนี้ยยังไง recession หรือเปล่าเพราะฉะนั้นคำถามต่อมาก็คือในเมื่อบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกาเป็นเหมือนคนที่อุ้มชูเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาไว้ใช่ป่ะคำถามสำคัญต่อมาก็คือไอแนวโน้มที่มันขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นไปได้อีกนานไหมเพราะนี่มันหมายถึงเศรษฐกิจทั้งประเทศสหรัฐอเมริกาเลยนะมาต่อค่ะซึ่งการแข่งขันในสมรภูมิ AI เนี่ยหลายคนเรียกมันว่า Fourth Industrial Revolution การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่4ดูยิ่งใหญ่มากเนาะซึ่งมันก็ใหญ่จริงแหละด้วยเม็ดเงินด้วยหุ้นด้วยราคาอะไรที่มันขึ้นมามหาศาลขนาดเนี้ยและไอ้การแข่งขันเนี้ยไม่ใช่ระดับบริษัทอีกแล้วมันคือระดับโลกสหรัฐอเมริกากับจีนแข่งกันแบบดุเดือดมากแข่งกันเผาเงินลงไปเป็นหลักแสนล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วเพื่อให้แน่ใจว่าตัวเองจะต้องเป็นคนที่ชนะในสมรภูมิ AI นี้ให้ได้ส่วนสำหรับพวกเรานะนักลงทุนทั่วๆไปเนี่ยความเป็นไปได้ของวงการ AI เนี่ยมี2อย่างที่มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ให้เลือกตัวเลือกที่1คือบริษัท AI ทำได้ตามสัญญาสามารถสร้างกำไรได้มหาศาลปฏิวัติวงการเทคโนโลยีแล้วก็แบบเปลี่ยนโลกบริษัทพวกนี้ก็จะได้กำไรและแน่นอนว่านักลงทุนก็จะได้กำไรจากสิ่งนี้ด้วยหรืออย่างที่2คือทำไม่ได้อย่างที่พูดถ้าเป็นอย่างที่2หุ้นที่ทำให้นักลงทุนแบบว่าขึ้นสวรรค์ชั้น7ไปพร้อมๆกับกำไรที่แบบว่า 2-3 ปีที่ผ่านมานะก็จะเป็นหุ้นตัวเดียวกันที่จะลากนักลงทุนลงนรกไปในสเต็ปหน้าค่ะซึ่งไอ้เหตุการณ์เนี้ยมันไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นเคยเกิดขึ้นมาแล้วก็ bubble.com ไงตอนปี 1999 ตอนนั้นทุกคนโฟโมกับบริษัทอินเทอร์เน็ตมากๆค่ะทำให้หุ้น NASDAQ ช่วงนั้นตั้งแต่ปี 1999 ไปจนถึง 2000 NASDAQ บวกขึ้นมา 165% แล้วพอมันขึ้นไปพีคปุ๊บสูงสุดดิ่งลงมาก็คือ bubble.com ติดลบไปเลยลบ 80% กรี๊ดนะคะส่วนสถานการณ์ตอนนี้ตลาดคล้ายตอนนั้นมากเลยน่าจะแบบเหมือนเป็นช่วงนั้นในปี 1997 อะไรแบบเนี้ยกะว่าอีกสัก 2-3 ปีถึงจะพีคละมั้งอันนี้เป็นข้อมูลจาก National Bureau of Economics และก็ Bravos Research นะคะชาร์ตนี้แสดงให้เห็นว่ารายได้ของบริษัทเทคเนี่ย AI นะมันขึ้นแรงมาตั้งแต่ช่วงปี 2022 คือตอนนั้นคือที่ ChatGPT เข้ามาเนาะแล้วมันก็ยิ่งมาโตแรงมากๆในช่วงไม่กี่เดือนมาเนี้ยเพราะว่าทุกบริษัทคือแบบโอ้โหร่วมด้วยช่วยกันหมดเลยในหลายๆแบบซึ่งเดี๋ยวมันจะมีเหตุผลหนึ่งคือมาจาก AI Money Machine เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังตอนท้ายนะแล้วถามว่าบริษัทเทคมันแพงขนาดไหนเราดูได้ง่ายมากๆเลยนะคะดูจาก PE ratio ละกันเพราะว่าไอ้ PE ratio เนี่ยมันคือเปรียบเสมือนว่าบริษัทเนี้ยลงทุนตอนเนี้ยถ้ามันไม่โตต่อเนี่ยอีกกี่ปีคืนทุนNvidia PE 54.8 อีก 54.8 ปีคืนทุน Tesla PE 302 อีก 302 ปีคืนทุน แล้วก็อันนี้ Palantir PE 408.9 อีก 400 กว่าปีคืนทุน มันแพงมากค่ะ แต่ตรงนี้ต้องอธิบายก่อนนะว่าการที่บริษัทมี PE ที่ดูแพงไม่ได้แปลว่ามันแพงเสมอไปมันอาจจะมีเหตุผลที่นักลงทุนให้มูลค่าให้ PE มันมากขนาดนี้มันอาจจะมีเหตุผลที่เหมาะสมหรือไม่มีก็ได้ดังนั้นคำถามที่ว่าตอนนี้บริษัท AI แบบโตมาเยอะมากๆไอ้เงินที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ยมันมีเทรนด์ที่โตมา 2-3 ปีที่ผ่านมาใช่และจะโตต่อไหมและจะโตต่อไปอีกนานไหมคำตอบคือไม่รู้แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยค่ะแต่ที่ดีกว่าไม่รู้อะไรเลยคืออะไรรู้ไหมคะคืออย่างน้อยเราก็มี
ข้อมูลชุดนี้เอาไว้พิจารณาไงคะและคำถามสุดท้ายที่อยากจะให้พิจารณากันในคลิปนี้เลยนะก็คือบริษัท AI เนี่ยสร้างเงินได้เยอะใช่ปะสร้างได้เยอะจริงๆเป็นเงินจริงๆเลยหรือว่าเป็นแค่ตัวเลขชาร์ตนี้ทรายเอามาจาก Bloomberg News Report นะคะเป็นวิธีการที่ NVIDIA แล้วก็ OpenAI เติมเชื้อเงินลงไปในอุตสาหกรรม AI ซึ่งเขาเรียกว่า AI Money Machine เครื่องจักรสร้างเงินในอุตสาหกรรม AI ค่ะเรามาทำความรู้จักบริษัทในชาร์ตนี้กันก่อนเผื่อใครไม่รู้เนาะคร่าวๆ AMD NVIDIA Intel ทำไรทำชิปก็คือชิปที่เอามาขับเคลื่อนวงการ AI เนาะใครจะทำ AI ต้องมาซื้อชิปซึ่งใครที่มาซื้อก็ยังมี OpenAI xAI อะไรอย่างนี้ก็คือบริษัทที่ต้องมาซื้อชิปส่วน Oracle CoreWeave เป็นอะไร Data Center เป็นผู้ให้บริการ Data Center นะก็ต้องซื้อชิปเหมือนกันแต่ว่าบริษัทที่เป็น Data Center เขาจะให้บริการเป็น Computing Power ให้กับบริษัทที่ทำ AI อีกทีหนึ่งซึ่งก็ดูเป็นระบบ Ecosystem ที่ดีใช่ไหมทุกคนดูส่งเสริมกันซึ่งถ้าเกิดว่าส่งเสริมกันทางด้านแบบสินค้าบริการอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีนะมันก็ดูเป็นเงินหมุนแต่ว่ามันดันมีวิธีการส่งเสริมกันในแบบที่เริ่มมีคนตั้งข้อสงสัยคือเอาเงินก้อนเดิมวนกันออกมาเป็นระบบที่เรียกว่า AI Money Machine ทำยังไงทรายจะยกตัวอย่างให้ดูเอา2วงที่มันดูชัดๆหน่อยนะคะก็คือเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะMicrosoft แล้วก็เส้นสีฟ้าอ่อนของ Microsoft ที่โยงไป OpenAI ค่ะคือ Microsoft ลงเงินลงทุนไป 135,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแลกกับหุ้น 27% ของ OpenAI และจาก OpenAI นะเห็นเส้นสีน้ำเงินเข้มใช่ไหมเส้นสีน้ำเงินเข้มจาก OpenAI คือสัญญาว่า OpenAI จะใช้บริการ Data Center ของ Microsoft ระยะยาวแล้วจาก Microsoft นะเห็นเส้นสีชมพูไหมเส้นสีชมพูจาก Microsoft ที่ลากเป็น NVIDIA นะคะก็คือ Microsoft ก็เลยได้เงินมาจ่ายเงินให้ OpenAI ไป OpenAI จ่ายเงินกลับคืนมาก็เลยเอาเงินนั้นอะไปซื้อชิปที่ NVIDIA ค่ะแล้ว NVIDIA ทำยังไงNVIDIA เป็นพาร์ทเนอร์กับ OpenAI NVIDIA ลากเส้นสีฟ้าอ่อนกลับไปที่ OpenAI ค่ะ NVIDIA ลงเงินลงทุน 100,000 ล้านกลับไปที่ OpenAI ที่แน่ๆทุกคนบันทึกรายรับไปแล้วนะแต่เงินวนหรือเปล่าไม่รู้เรามาดูตัวอย่างวงที่2เมื่อกี้จบจาก NVIDIA กลับไปลงทุน OpenAI 100,000 ล้านใช่ไหมตรงนี้ดูลูกศร OpenAI ไปเซ็นสัญญากับ Oracle วันที่ 25 กันยายน 2025 ค่ะ OpenAI เอาเงินไปลง Oracle นะคะ 300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นหุ้น Oracle ค่ะดีดขึ้นมาเลย 50% แท่งเขียวยาวๆนี่เลยแล้ว Oracle โยงจาก Oracle กลับไปที่ NVIDIA เส้นสีชมพูเนี่ยนะคะ Oracle เอาเงินอีกนับหมื่นล้านไปซื้อชิป NVIDIA ค่ะเสร็จแล้ว NVIDIA ตอนนั้นยังไงก็ออทามไฮแล้วจะเห็นว่ามันเป็นไทม์ไลน์ใกล้กันอะคือในเดือนเดียวกันเลยกันยายน 2025หลังจากนั้น NVIDIA พอได้เงินจาก Oracle แล้วไปไงต่อ NVIDIA นะโยงกลับไป OpenAI NVIDIA ในเดือนกันยายนเอาเงินกลับไปลงทุนใน OpenAI อีก 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะอันนี้ตัวอย่างแค่2วงแต่จริงๆคือมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากในนี้แบบยิบยับมากคือพอเงินมันหมุนอะทุกคนบันทึกรายรับหมดแหละมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดว่ามีพาร์ทเนอร์2คนในวงการนะที่จับมือกันเมื่อไหร่หุ้นดีดเลยเพราะว่าวิธีการสร้างเงินอะมันเป็นแบบนี้อย่างดีลตอน Microsoft กับ OpenAI อะรวมกันปุ๊บอะOpenAI โดนมองว่ามี valuation มีมูลค่าบริษัทขึ้นไป 500,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะทั้งที่ OpenAI ทำรายรับได้อยู่แค่ปีละ 12,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ40 เท่าเพราะฉะนั้นทุกบริษัทที่แบบทำแบบนี้เหมือนกันเวียนเงินเหมือนกันก็จะได้บันทึกรายรับไปแต่ว่าไม่รู้ว่าไอ้เงินนั้นเป็นเงินก้อนเดิมที่วนกันหรือเปล่าตัวเลขเงินมีแต่จำนวนเงินมีจริงไหมแล้วคนที่ได้เงินเยอะที่สุดก็ไม่แปลกเลย NVIDIA เห็นปะวงใหญ่ตรงกลางเพราะทุกคนวนไปวนมาก็จะต้องกลับมาที่ไหน NVIDIA ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพแบบชัดๆเลยนะสมมติว่าทรายมีแบงค์1,000 ใบนะแล้วทรายบอกว่าอ้าวคุณผู้ชมคะเดี๋ยวรบกวนขุดหลุมให้หลุมนึงนะคะจ้าง1,000แล้วคุณผู้ชมก็ขุดหลุมเลยขุดหลุมนึงได้1,000เสร็จแล้วทีนี้อ้าวบ้านเป็นหลุมเหรอคะทรายกบให้ไหมคุณผู้ชมก็มาจ้างทรายกับ1,000ทรายกบหลุมให้แล้วทรายก็ทำอย่างเงี้ยกับรอบวงเลยขุดหลุมให้หน่อยค่ะจ้าง1,000จ้างทรายกับ1,000แล้วทรายก็ขุดหลุมนะคะเดี๋ยวกบให้คุณขุดฉัน
คุณขุดฉันกลบแบงค์พันใบเดิมอะแต่ทรายบันทึกรายรับได้กี่ครั้งก็ไม่รู้และทุกคนก็ได้บันทึกรายรับด้วยมันทรงเดียวกันเลยกับ Nvidia อยู่ตรงกลางบอกว่าเธอขุดฉันกลบเธอขุดฉันกลบเธอขุดเลยเดี๋ยวฉันกลบอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดูแค่งบการเงินรายรับมันจะดูดีมากแล้วมันก็จะเป็นส่วนที่ทำให้ราคาหุ้นขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เริ่มมีคอนเซิร์นแล้วว่าระบบ AI Money Machine วิธีการสร้างเงินในระบบ AI แบบนี้เธอขุดฉันกบเธอขุดฉันกบเนี่ยมันจะยั่งยืนไหมมันจะนานไหมและที่น่ากลัวไปมากกว่านั้นอีกนะไอ้ท่อนแรกที่สายพูดถึงว่าทุกบริษัทอะทุ่มเงินลงมามากขนาดไหนกี่แสนล้านดอลลาร์สหรัฐอะมันมีมหาวิทยาลัยชื่อดังที่ออกมาบอกว่า95% ของเงินลงทุนในอุตสาหกรรม AI ไม่ก่อให้เกิดรายได้อันเนี้ยน่าจะแย่กด subscribe ไว้ให้หน่อยนะคะกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งรอไว้เลยและติดตามกันต่อได้ในตอนต่อไปถ้า AI 95% ไม่สร้างกำไร